มันถกจูโชว์เลยไม่ได้นี่มันคิมพายด้วยว่ะมีพิรพัฒน์มีเหินด่ามึงอ่ะครับผมกับพารา4 เม็ดคุ้มไม่ไหนที่คุณชื่อจูนะครับโอ้ยเช้าวันนี้ฉันมีเธออยู่ยังไม่ตื่นมีแค่กายหยาบอะไรตัวอย่างไม่รู้เรื่องมาเดินไทยเมื่อคืนเกิดเสียงประหลาดนะครับท่านผู้ชมเสียงดังข้างๆหูกูเนี่ยเสียงใครวะนั่นเป็นเสียงไฟดูดเลยคนฟังแล้วจอทาแม่งขี้อยู่ไม่ต้องเป็นลมในห้องน้ำนั่นแหละมาในห้องศูนย์รวมคนเบี้ยนะครับเบี้ยยังไงบ้างสบายนะนี่แค่กายหยาบเอากายหยาบมาเป็นไงบ้างเมื่อคืนได้อยู่เดี๋ยวเพื่อนเป็นไงบ้างรีวิวกล้องหน่อยแบบสบายดีมั้ยเอ้ามาไกลนะเอ้าเพื่อนกูเป็นไงบ้างครับเมื่อคืนหลับสบายไหมเมื่อคืนนี้เลยทำไมตี 2คือหลับตี 2เป็นไงบ้างเมื่อคืนดูอะไรดูหนังอะไรโมโน29อ่ะโอ้โหดูเดอะกิฟเต็ดอ๋อยาสระผมป่ะยาสระผมยิ่งก็มีอยู่ในห้องน้ำมันก็ใช้อยู่นะครับทำอะไรกันเมื่อคืนนี้ก็ทำอะไรกันกึ่งเตียงนอนตรงกับฉันเตียงปิงแรงอาจารย์พูดอะไรกับกล้องหน่อยครับพามาเที่ยวน้ำตกแล้วนะประโยคเด็ดมึงตื่นได้ไงอันนี้แค่กายหยาบกันแตกทำอะไรเนี่ยปวดขี้เหรอตายยาสระผมเหี้ยยาสระผมมันถือยาสระผมไปเอาแล้วมึงลองผ้าถุงหลุดนะเพื่อนเฮ้ยนายดีนายอย่าโอ้ยเสร็จไก่นี่มากินข้าวเช้านะข้าวเช้าคนจริงรวมกันหมดเลยเนี่ยครับต้มข้าวผัดเนี่ยเด้อมึงขึ้นก็ได้ทำไม่ชิดก่อนแล้วบิดลงอะไรนะหาแล้วมึงเปียปีนมาขนาดตัวบริตัวแรงโหแล้วเว้ยภาษากูกระดาษสะดอกกรเบิ้มทำแบบเบียร์ไม่ได้วะเฮียเป็นสายแบลเสื้อภูกินตีนสายลุงยัดเด้อเบิ้มกูไม่อยากกินละเรียกเบิ้มดอมเงี้ยนไม่ใช่เอาเลี่ยนเหรอเอาโทษเบียร์มันแดงหมดแล้วเบียร์ไอติมแดงขอบคุณนะผมมากเลยการ์ตูนสวัสดีค่ะวันนี้วันที่2นะคะเราจะมาเข้าถ่ายเดลี่วอล์กกัน10 ครั้งตื่นยังเนี่ยเก่าทำไมวันนี้สวยจังเลยครับคุณจ่ายแล้วอุ้ยตัวท็อปเลยเขาเก่งเลยสมองก็ดีน้ำตาก็ดีอะไรเนี่ยบ้าบอแอปเปิ้ลมะละกอก็เราเนี่ยแม่ลดกันเลยพี่แทนวันนี้มันย้อนแสงหรืออะไรเนี่ยปากกูดำขอตัวแทนกลุ่มเอาแล้วไงกลุ่มละ1 คนเชิญค่ะรู้เลยใครหลอกรู้เลยน้องทุกคนเลือกน้องแล้วพี่ย้อนแสงแล้วเนี่ยจริงเนี่ยแล้วก็เอียงมาหน่อยนึงต่อแล้วก็เป่าเลย
ข่าวด่วนครับมาเฟืองมองไม่เห็นเลยเอาครับจอนี้นะกำลังหาแว่นอยู่ ชิมหายเลยครับเป็นไงครับทอมจะรีนเช้าเลยหมดเด็กทอมจะรีนะหนูไล่แมวหนูไล่แมวไล่หนูโหวิ่งกันมาเลยไม่หลับไม่นอนวันนี้วันดูทอมจะรีนะ วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าฉันเจอเสือตัวใหญ่ มันถามฉันว่าบินไปไหนร้องผิดอีก เราไม่เล่นน้ำตกนะครับเพราะว่ามันเผ็ดเพราะว่าฝนตกเอาให้เต็มที่เลยไม่นะอะไรไหนนะยอดิเอ้ยเอาดิอุ้ย มันคุยกับใครวะแม่ไอ้เหี้ยกูก็มือไวเนาะไม่ทันทีบ้องใจเย้เหี้ยเหรอเปลี่ยนมุมกันเป็นมุมมาเลยมาเลยมาแล้ว